ไปงาน Wine Tasting แบบไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวเคล็ดลับมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากสเวอร์เซลานไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแชร์ทิปส์ง่ายๆนะครับที่ใช้ได้จริงที่จะทำให้งาน Wine Tasting ครั้งหน้าของทุกๆคนนะครับเป็นงานที่สนุกนะครับแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกันตรงนี้นะครับเป็นทิปที่ผมรวบรวมมาจากประสบการณ์ทั้งหมดกว่า10 ปีของผมนะครับที่ทำงานอยู่ในวงการไวน์นะครับโดยเคล็ดลับทั้งหมดนี้นะครับจริงๆแล้วก็คือมือใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับและจริงๆก็คือตั้งใจทำคลิปนี้มาเพื่อคนที่เริ่มดื่มไวน์ใหม่ๆนะครับแล้วกำลังคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะไปจอยไวน์งานไวน์เทสติ้งดูสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะจริงๆแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยงานไวน์เทสติ้งเนี่ยเป็นหนึ่งในงานไวน์นะครับที่ทำให้เขาเรียกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์แล้วก็เป็นการที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับกลิ่นรสชาติของไวน์และก็คาแรคเตอร์ของไวน์ได้อย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดสุดๆไปเลยทีเดียวทีนี้ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมางานไวน์เทสติ้งว่าถ้าคุณมาแล้วเนี่ยคุณจะเจอกับอะไรบ้างสเต็ปแรกก็คือปกติแล้วนะครับมาถึงงานปุ๊บคุณก็จะต้องมาลงทะเบียนเนาะแล้วก็เขาก็จะแจกแก้วมาให้คุณ1 ใบนะครับเท่านั้นไม่พอเขาก็อาจจะให้เขาเรียกเป็นลิสต์ไวน์มานะครับแล้วก็เป็นกระดาษไว้สำหรับจดว่าไวน์แต่ละตัวเนี่ยมันtasting note เป็นยังไงกินแล้วชอบไม่ชอบแล้วก็อาจจะมีข้อมูลของไวน์แต่ละตัวให้มาคร่าวๆเป็นต้นว่าอาจจะอย่างน้อยก็ต้องมีชื่อไวน์ถูกไหมมีวินเทจนะครับมีพวกพันธุ์องุ่นว่าไวน์ตัวนี้มันทำจากพันธุ์องุ่นอะไรมาจากเขตไหนผู้ผลิตชื่ออะไรนะครับแล้วก็อาจจะมีถ้าละเอียดหน่อยก็อาจจะมีสไตล์ไปด้วยว่าอันนี้เป็นออร์แกนิกเป็นเนเชอรัลเป็นไบโอไดนามิกต่างๆนานาแล้วก็ลึกไปกว่านั้นมันอาจจะมีถึงขั้นที่ว่าแบบเป็น tasting note เลยก็มีนะครับอันนี้คือแล้วแต่ผู้ที่จัดงานเลยจริงๆนะครับแล้วก็พอเราเข้าไปงานปุ๊บสังเกตก็คือมันก็จะมีไวน์เป็นเขาเรียก10-20 ตัว30 ตัวแล้วแต่งานนะครับทีนี้เขาก็อาจจะจัดเป็นสเตชันนะครับเราก็หน้าที่เราง่ายมากก็คือจะถือไวน์ถือแก้วไวน์ไปใช่ไหมครับแล้วก็ไปยื่นให้กับคนที่จัดงานซึ่งเขาก็จะรินไวน์ให้เราทีนี้เขารินเนี่ยเขาจะไม่ได้รินแบบตอนที่เราไปร้านอาหารนะครับแต่ว่าเขาจะรินให้เป็น tasting portion ซึ่ง tasting portion เนี่ยถ้าตามแบบงานที่ผมไปที่ยุโรปเลยนะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของไวน์เนี่ยมันก็คือจะรินให้เราได้ชิมประมาณ2-3 จิบแค่นั้นเองก็คือจะไม่ได้เยอะแบบขึ้นมาครึ่งแก้วเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับถามว่าเพราะอะไรอย่างแรกเลยก็คือด้วยความที่ปริมาณไวน์มันเยอะมากถ้าเราไปรินแบบพอร์ชั่นปกติเนี่ยเมาก่อนแน่นอนคืออาจจะกินไปแค่ 3-4 แก้วปุ๊บหรือ 3-4 ฉลากปุ๊บก็คือกลายเป็นเท่ากับครึ่งขวดซึ่งไวน์ครึ่งขวดผมว่าก็เริ่มไม่รับรสแล้วครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงจะรินให้แค่พอชิมพอดมแค่นั้นแล้วก็เราก็จะสามารถที่จะไปชิมไวน์ตัวต่อไปได้หลังจากนั้นก็คือพอชิมเสร็จปุ๊บเราก็จะชิมไวน์ตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นรูปแบบของงานเทสติ้งที่เราเจอกันทั่วๆไปนะครับแล้วเขาก็อาจจะมีอันนี้เป็นถังที่เรียกว่า Spittoon นะครับ Spittoon เนี่ยจะเจอในงาน Wine Tasting แถบยุโรปเยอะนะครับหรือว่าโดยเฉพาะงาน Wine Tasting ที่แบบเป็นรูปแบบค่อนข้าง professional นิดนึงเพราะว่าอย่างเวลาผมไปงานแฟร์นะครับที่เป็นเทรดเลยนะครับเราชิมไวน์วันๆนึงเนี่ยคือเป็นร้อยตัวถามว่าถ้าชิมแล้วกลืนหมดนะครับเมาแน่นอนยังไงก็ไม่รอดแม้ว่ามันจะเป็นแค่ tasting portion ก็ตามนะครับเขาถึงต้องมี Spittoon มาเพื่อที่เราสามารถที่จะบ้วนไวน์ทิ้งได้นะครับไวน์ที่เรากลั้วในปากแล้วชิมรสแล้วเราก็บ้วนออกมาเพื่อที่เราจะได้ไม่เมาซะก่อนซึ่งจริงๆแล้วนะครับจากที่ผมสังเกตคือในเมืองไทยอ่ะคนไทยยังไม่ค่อยคุ้นเคยเพราะการที่เราจะมาบ้วน ไวน์ออกจากปากมาเนี่ยมันดูไม่ค่อยสุภาพไม่ค่อยอะไรแต่ถ้าเราไปงานเทสติ้งที่ยุโรปเนี่ยแม้ว่าจะเป็นร้านไวน์นะครับแล้วก็จะเป็นคอไวน์ที่เรียกว่าทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะบ้วนเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกคือจุดมุ่งหมายของคนที่จะมางานไวน์เทสติ้งอ่ะมันมาเพื่อเทสไวน์ให้ได้เยอะที่สุดให้ได้หลากหลายมากที่สุดนะครับตรงนี้ก็คืออาจจะต้องเริ่มทำความคุ้นเคยกันไปนะครับและอีกหน่อยผมว่าก็น่าจะเริ่มมีคนเข้าใจมันมากขึ้นเคล็ดลับมีอะไรบ้างนะครับผมขอแบ่งเป็นเคล็ดลับก่อนที่จะไปงานระหว่างที่เราอยู่ในงานนะครับแล้วก็หลังจากงานนะครับก่อนอื่นสเต็ปแรกนะครับก่อนที่เราจะไปงานนะครับข้อแรกเลยห้ามมากๆก็คือห้ามใส่น้ำหอม
อันนี้คือห้ามเลยนะครับแล้วก็งดเว้นจากการทาครีมมือหรือว่าครีมตัวนะครับที่มีกลิ่นแรงๆนะครับตรงนี้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ากลิ่นน้ำหอมนะครับหรือกลิ่นครีมต่างๆนานาเนี่ยมันจะไปรบกวนไม่ว่าจะเป็นจมูกของเราเองหรือว่าจมูกของคนรอบข้างให้ไม่สามารถรับรู้กลิ่นของไวน์ได้อย่างเต็มที่นะครับตรงนี้เป็นปัญหามากๆสำหรับคนที่แบบคือเวลาไปงานแล้วเราเจอคนที่ใส่น้ำหอมมาเยอะๆเนี่ยเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยตกลงมันกลิ่นไวน์หรือมันกลิ่นน้ำหอมกันแน่นะครับตรงนี้ก็ต้องระวังมากๆครับอย่างที่2นะครับอันนี้สำคัญอีกมากๆเหมือนกันนะครับก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเรานอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเราแบบแพ้อากาศนู่นนั่นนี่ก็คือมันจะทำให้จมูกของเราหรือว่าลิ้นของเราเนี่ยรับรสไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยถ้าใครอยากจะได้ประสบการณ์เต็มๆจากงานไวน์เทสติ้งก็คือต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอก่อนมางานอย่างที่3อันนี้สำคัญอีกเหมือนกันก็คือเราควรจะศึกษาไปก่อนนะครับว่างานนั้นเนี่ยจะให้เทสไวน์ประเภทไหนบ้างจากเขตไหนบ้างหรือเขามีธีมในการจัดยังไงเป็นต้นว่าอาจจะมีธีมว่าเป็นไวน์จากองุ่นคาร์บาเนตซาวิยองทั้งหมดนะครับเป็นไวน์จากเขตโรนนะครับหรือว่าจากเขตบูชูเล่เป็นต้นนะครับเพื่อที่พอเราศึกษาปุ๊บเราก็จะได้ลองไปอ่านนะครับเดี๋ยวนี้ง่ายมากเข้า Google พิมพ์ปุ๊บเราก็พอจะมีข้อมูลง่ายๆที่เราย่อยได้แล้วนะครับแล้วก็ศึกษามาเป็นพื้นฐานก่อนว่าเฮ้ยวันนี้เราจะไปชิมไวน์ประเภทไหนรสชาติมันควรจะเป็นยังไงคาแรคเตอร์มันควรจะเป็นยังไงเพื่อที่พอถึงงานปุ๊บเราจะได้เข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็จะ enjoy กับมันได้มากขึ้นกว่าการที่เราจะไปงานโดยที่เราไม่ได้รู้อะไรเลยสุดท้ายนะครับอันนี้ง่ายมากเป็นข้อที่4ก็คือพยายามอย่ากินอาหารรสจัดไปก่อนหลีกเลี่ยงมากๆก็คืออย่าแปรงฟันหรือบ้วนปากไปก่อนเพราะตรงนี้มันจะทำให้พาเลตคุณแบบว่าหรือว่าจมูกนะครับมันไม่สามารถไม่พร้อมที่จะรับรสรับกลิ่นของไวน์ได้ต่อไปนะครับระหว่างงานนะครับเราจะต้องมีเคล็ดลับมีข้อระวังอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าจุดมุ่งหมายนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับที่จะมางานไวน์เทสติ้งเนี่ยท่องให้ขึ้นใจเลยก็คือเรามางานไวน์เทสติ้งเนี่ยเพื่อเรียนรู้นะครับเพื่อลองไวน์หลายๆประเภทหลายๆแบบรสชาติที่มันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของการมาไวน์เทสติ้งอย่างแรกเลยก็คือการที่เราจะชิมไวน์นะครับให้ได้เยอะที่สุดเคล็ดลับข้อแรกสำหรับคนที่มาอยู่ในงานไวน์เทสติ้งนะครับก็คือลำดับในการชิมไวน์อันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าคือถ้าเราไปชิมไวน์ผิดลำดับปุ๊บผมยกตัวอย่างถ้าเราไปชิมไวน์ที่เข้มนะครับแล้วมาชิมไวน์ที่เบากว่าต่อกันไอ้ไวน์ที่เบากว่าเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสชาติอะไรเลยมันจะจืดไปเลยเพราะว่าเราโดนพาเลตเราหรือจมูกเราเนี่ยมันโดนไวน์ที่มันเข้มกว่ามีกลิ่นเยอะกว่าทำให้ล้าไปแล้วมันก็เลยสำคัญมากๆในเรื่องลำดับของไวน์โดยปกติเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการชิมสปาร์คลิงไวน์ก่อนนะครับแล้วก็จะมาต่อด้วยไวน์ขาวนะครับก็เริ่มจากไวน์ที่ไลท์บอดี้ไปจนถึงมีเดียมไปถึงฟูลนะครับแล้วก็ไวน์แดงต่อนะครับหรือว่าจริงๆถ้ามีโรเซ่ก็คือจะต้องโรเซ่มาก่อนนะครับแล้วก็ต่อด้วยไวน์แดงซึ่งก็คือจะเริ่มจากไวน์แดงที่เบากว่าเป็นต้นพวกพิโนนัวนะครับจนไปจบที่ไวน์แดงเข้มๆแบบอย่างพวกเมาเบกพวกคาร์บาเนตซาวิยองเป็นต้นนะครับถ้าเราไม่รู้ล่ะว่าตัวไหนมันจะเบากว่าตัวไหนมันจะเข้มกว่าผมแนะนำเลยว่าให้ถามคนจัดไปได้เลยตรงนี้ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่มันจะทำให้เรารับรสชาติของไวน์ที่มีอยู่ในงานได้ดีกว่าการที่เราจะชิมแบบสเปะสปะไปแต่ถ้าสมมติถ้าเราถามไม่ได้หรือเราไม่มีข้อมูลตรงนี้นะก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเริ่มจากสปาร์คลิงขาวโรเซ่แล้วก็แดงเคล็ดลับที่2นะครับพยายามชิมไวน์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับอย่าไปติดกับดักของคนดื่มไวน์ทั่วไปก็คือชิมแต่ไวน์ที่มีราคาสูงราคาแพงจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเรียกว่าพลาดมากๆเลยด้วยความที่ไวน์เนี่ยมันมีอยู่ตรงหน้าให้เราชิมเยอะมากๆนะครับถ้าเราเลือกชิมแค่บางตัวเนี่ยเราก็อาจจะพลาดอีกตัวนะครับที่แบบเฮ้ยราคามันอาจจะได้ไม่ได้สูงเท่าหรือไม่ได้ดังเท่าแต่ปรากฏว่าเฮ้ยเราชอบตัวนี้มากกว่าเป็นไวน์ที่เราไม่เคยชิมมาก่อนเป็นต้นอย่างนี้เพราะจริงๆแล้วในโลกของไวน์นะครับอย่างที่ผมบอกคือไวน์เนี่ยไม่ได้จะเป็นต้องราคาแพงเสมอไปนะครับจริงๆไวน์ที่ราคาดีแล้วก็อร่อยแล้วก็ถูกปากเราเนี่ยมันรอให้เราค้นหาเยอะมากๆเคล็ดลับที่3นะครับหลังจากที่เราชิมไวน์ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะกลับมาชิมซ้ำได้เป็นต้นว่าเฮ้ยไวน์ตัวเนี้ย
รอบแรกชิมไปแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ชอบเลยแต่มันอาจจะดีก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองกลับมาชิมซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าไอ้แบบเนี้ยเราชอบหรือไม่ชอบกันแน่ใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะแบบตัวนี้เราชอบนะมาลองชิมอีกทีนึงว่าเฮ้ยไอ้คาแรคเตอร์ที่เราชอบกลิ่นที่เราชอบเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่ามันยังเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าหลังจากที่เราไปเปิดพาเลตตัวเองหรือเปิดประสบการณ์ตัวเองด้วยรสชาติของไวน์ตัวอื่นมาแล้วเป็นต้นซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่บางครั้งแบบผมเคยเจอมากเฮ้ยตอนแรกเรากินแล้วเราไม่เข้าใจตอนหลังเรามากินแล้วเราเริ่มเก็ตมันแล้วก็เริ่มชอบมันไปในที่สุดเคล็ดลับที่4นะครับจริงๆแล้วก็คือปกติอย่างที่บอกก็คือเขาจะให้แก้วไวน์เราแค่ใบเดียวนั้นพยายามอย่าทำแก้วหายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะต้องทำสัญลักษณ์กับแก้วไว้นิดนึงเพราะบางทีคือพอเราไปวางผิดที่ปุ๊บเราก็อาจจะไปสลับแก้วของคนอื่นได้นะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าแก้วใบเดียวอ่ะคือที่เคยได้ยินมาแบบเวลาเปลี่ยนไวน์เราต้องเปลี่ยนแก้วไม่ใช่เหรอตรงนี้ผมขอแนะนำว่าให้ไปลองฟังคลิปอีกคลิปหนึ่งของผมนะครับเรื่องการเปลี่ยนแก้วทีนี้สำหรับในงานไวน์เทสติ้งเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนแก้วแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างผมแนะนำว่าเราสามารถที่จะใช้น้ำเปล่ารินส์แก้วหรือว่าล้างแก้วได้ตรงนี้นะครับแนะนำเป็นต้นว่าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนจากไวน์ขาวไปไวน์แดงนะครับหรือว่าจากไวน์แดงมาไวน์ขาวจากไวน์ที่มีกลิ่นมากๆนะครับแล้วเราจะกลับมาชิมไวน์ที่เบาลงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำเปล่านี่แหละรินส์แก้วแล้วก็อาจจะเทลงสปิริตทูลหรือว่าดื่มเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นการล้างกลิ่นหรือล้างรสชาติหรือไวน์ที่ยังตกค้างอยู่ในแก้วออกไปตรงนี้จริงๆแล้วคือเป็นเรื่องที่เพียงพอมากๆข้อที่5นะครับพอเราชิมไวน์ไปหลายๆตัวเนี่ยทุกคนจะเจอเหมือนกันเลยคือพาเลตแล้วก็จมูกเนี่ยมันจะเริ่มล้านะครับคือประสาทการรับรสรับกลิ่นของเราเนี่ยมันจะเริ่มเหนื่อยนะครับแล้วก็เริ่มรับได้ไม่เต็มที่แล้วทีนี้วิธีการก็คืออาจจะเขาเรียกว่าการล้างพาเลตนะครับเป็นต้นว่าเราอาจจะดื่มน้ำเปล่าแล้วก็กลัวมันนิดนึงนะครับหรืออาจจะไปกินขนมปังนะครับเพื่อที่จะล้างพาเลตเราล้างรสชาติที่มันค้างอยู่ในปากเราเพราะพวกขนมปังหรือว่าพวกอาหารเนี่ยบางทีมันเป็นตัวช่วยที่จะจับแทนนินจับรสชาติไวน์ที่ค้างในปากลงไปได้ตรงนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการพักนะครับแล้วก็เพื่อที่จะมาเทสไวน์ต่อได้เคล็ดลับข้อที่6นะครับจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยยังไม่กล้าทำกันนะครับแต่ว่าผมอยากจะแนะนำให้ลองทำกันดูก็คือการที่เราสปริตไวน์ออกมาหรือบ้วนไวน์ออกมานะครับตรงนี้คืออย่าไปมองว่ามันเป็นมารยาทที่ไม่ดีอะไรก็ตามเพราะจริงๆคือเมืองนอกนะครับยุโรปเนี่ยที่เขาเป็นต้นแบบของวัฒนธรรมไวน์เนี่ยเขาทำกันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับเพราะถามว่าถ้าเราบ้วนเราจะได้อะไรอย่างแรกคือเราไม่เมาประสาทสัมผัสในการรับรสรับกลิ่นของเราเนี่ยมันจะไม่ล้าจนเกินไปแล้วจะทำให้เราสามารถเทสไวน์แยกแยะรสชาติได้ดีกว่าการที่เราจะดื่มไวน์แล้วก็เริ่มเมาเริ่มกึ่มแล้วเคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยบ้วนไวน์นะครับมาก่อนเลยก็คืออย่าพยายามบ้วนจากความสูงมากนักนะครับก็คือโน้มตัวเข้าไปหาสปิริตทูลนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ไวน์มันกระชอกออกมาแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคือผมคิดว่าลองทำสัก 3-4 ทีเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแม่นยำมากขึ้นแล้วก็เราก็จะเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือง่ายๆคือต้องไปลองฝึกดูลองทำดูแล้วก็จะรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยในการเทสไวน์ได้เยอะมากๆข้อที่7นะครับก็คือเทสเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมจดในการไวน์เทสติ้งเรามีไวน์ให้เทสเยอะมากนะครับเพราะเราส่วนใหญ่พอเทสจบปุ๊บเราก็จะลืมแล้วว่าเราเทสอะไรไปบ้างจำอะไรไปบ้างอันนี้ผมแนะนำเลยว่าอาจจะต้องจดว่าอาจจะเป็นสั้นๆก็ได้ว่าเราได้กลิ่นอะไรนะครับเราชอบไวน์ตรงนี้ที่ตัวนี้ที่ตรงไหนนะครับบอดี้มันหนักมันเบาคือเป็นคาแรคเตอร์ภาพรวมคร่าวๆแล้วก็จะได้รู้ว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวเราอยากจะไปศึกษามันต่อจะได้จำได้ต่อไปนอกเหนือไปจากเรื่องการจดนะครับผมขอแนะนำให้แชร์ด้วยนะครับหมายถึงว่าแชร์ไวน์ที่เราได้เทสเนี่ยกับเพื่อนๆรอบตัวเพื่อนคนรักไวน์ด้วยกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่ช่วยเปิดประสบการณ์เราอีกรูปแบบหนึ่งผมยกตัวอย่างเช่นคือคนแต่ละคนเนี่ยจมูกไวไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยคุ้นชินกับกลิ่นนี้เขาก็จะจำกลิ่นนี้ได้กลิ่นนี้ไวอีกคนนึงอาจจะคุ้นเคยกับกลิ่นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาแชร์กันเนี่ยเราพูดไปพูดมานะครับบอกว่าเฮ้ยเราชอบไวน์ตัวนี้เพราะมันมีกลิ่นนี้กลิ่นนั้นใช่ไหมพอเราไปเทสไวน์อีกรอบปุ๊บเราก็อาจจะได้กลิ่นตามเพื่อนที่เราเพิ่งคุยมาด้วยได้นะครับแล้วเราก็อาจจะได้มุมมองใหม่ๆกับไวน์ตัวเดิมหรือจะได้แบบเฮ้ยตัวนี้ฉันแบบตอนแรกฉันไม่ชอบแต่ทำไมคนนี้ชอบจังเราไปชิมอีกทีเราก็อาจจะได้แบบว่าเฮ้ยอ๋อจริงด้วยเขาชอบอาจจะชอบเพราะแบบนี้แบบนั้นแล้วเราก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบ
ก็เรื่องของเราแต่ก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เพิ่มมุมมองของไวน์แต่ละตัวไปพร้อมๆกันนอกจากเรื่องเคล็ดลับนะครับผมจะขออนุญาตแชร์มารยาทในการไปงานไวน์เทสติ้งให้ฟังกันด้วยความที่งานไวน์เทสติ้งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นงานที่มีคนมาร่วมค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเป็นแบบ10-20 คนจนถึงเป็นร้อยเป็นพันคนเลยก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามนึกถึงคนที่เข้ามางานกับเราด้วยนะครับอย่างแรกเลยก็คือการที่เราไปบูธไวน์นะครับไปพูดคุยกับไวน์เมกเกอร์หรือว่าคนที่มาแนะนำไวน์ให้เราเนี่ยก็คือเราก็ควรจะต้องสังเกตรอบข้างเหมือนกันนะครับว่ามันมีคนที่เขาจะมาอยากจะมาชิมไวน์ขวดนี้เหมือนกับเราไหมหรือว่ามาที่โต๊ะนี้เหมือนกับเราไหมเราก็ถ้าเราเห็นปุ๊บเราก็อาจจะต้องพยายามหลีกทางให้เขาเข้ามาได้ชิมเหมือนกันนะครับเพื่อที่เขาเรียกว่าจริงๆแล้วไวน์มันก็คือการแชร์กันนะครับเราก็จะได้แชร์ไวน์ทุกๆขวดกับคนที่มาร่วมงานด้วยกันได้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ควรที่จะไปชิมแต่ไวน์ขวดที่แพงๆเท่านั้นตรงนี้ก็คือแชร์ในฐานะที่เป็นคนจัดงานด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เคยเป็นลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเราจัดงานไวน์เทสติ้งแต่ละครั้งนะครับก็คือร้านหรือคนที่ไปไวน์เมกเกอร์หรือไวน์รี่เนี่ยเขาก็จะมีแพลนมาแล้วว่าไวน์แต่ละขวดเนี่ยเขาจะเปิดกันเป็นจำนวนกี่ขวดโดยเฉพาะไวน์แพงๆเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไวน์ที่หายากอยู่แล้วนะครับเขาก็จะมีลิมิตเลยว่าอาจจะเปิดแค่ขวด2ขวดหรือแล้วแต่จำนวนแขกที่มาแต่ละงานถ้าสมมติถ้าเราไปชิมไวน์ขวดเดียวเนี่ยอันแรกที่เป็นปัญหาเลยก็คือเพื่อนเราคนอื่นๆนะครับที่เขามางานเหมือนกับเราเขาจะมาสายกว่าเรานะครับเขาก็จะอาจจะหมดโอกาสหรือพลาดโอกาสที่จะได้ชิมไวน์ตัวนี้ไปนะครับด้วยความที่ไวน์ตัวนี้มันหมดก่อนไวน์ตัวอื่นๆนะครับอย่างที่2ก็คือพอเราโฟกัสชิมไวน์แค่ขวดเดียวปุ๊บอันนี้ผมกล้าพูดแล้วเราก็จะพลาดไวน์ที่เราอาจจะชอบขวดอื่นๆไปถ้าเป็นผมนะครับผมจะแชร์เลยก็คือผมจะเวลาไปเทสไวน์เนี่ยผมจะปิดราคาไว้ก่อนเลยเพื่อที่เราจะได้ตัดไบแอสในเรื่องราคาในเรื่องแต้มในเรื่องคะแนนออกไปก่อนเราไปเทสไวน์แบบเราเรียกว่าแบงค์แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไวน์แต่ละขวดอย่างเต็มที่จริงๆนะครับตรงนี้รับรองว่ามันจะเป็นอะไรที่เราได้อะไรกลับไปจากงานไวน์เทสติ้งเยอะกว่าการที่เราไปชิมไวน์เพียงไม่กี่ขวดสุดท้ายนะครับหลังจากงานแล้วนะครับก็คือเราก็ควรจะนั่งทบทวนนิดนึงอันนี้โดยเฉพาะสำหรับคนที่แบบกำลังอินกำลังอยากเรียนรู้เรื่องไวน์มากๆนะครับก็คือมานั่งทบทวนนิดนึงว่าเฮ้ยไวน์ตัวที่1นะเทสติ้งโน้ตเป็นอย่างนี้เราชอบมันเพราะอะไรตัวที่2เราชอบตัวที่3เราไม่ชอบก็คือมานั่งทบทวนสิ่งที่เราจดสิ่งที่เราเพิ่งได้ชิมไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะสามารถจดจำมันได้แล้วก็เวลาเราเจอไวน์แบบนี้รอบหน้าเราก็จะได้นึกออกว่าอ๋อเราเคยชิมมาแล้วที่นี่และนอกจากนั้นก็คือนะครับเราจะเอาไอ้ที่เราทบทวนที่เราประทับใจแล้วเนี่ยเราก็อาจจะตรงเนี้ยไปต่อยอดนะครับไปศึกษาต่อสมมุติว่าเฮ้ยเรามาชิมไวน์จากเขตโรนเหนือแล้วเราชอบไวน์จากที่ทำจากชีราสมากๆนะครับเราก็อาจจะไปแบบเฮ้ยหางานไวน์เทสติ้งครั้งหน้าเป็นไวน์ที่มีองุ่นชีราสจากเขตอื่นๆนะครับหรือว่าไปหาไวน์มานั่งดื่มที่บ้านเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นการเรียนรู้ต่อไปจากงานไวน์เทสติ้งอีกทีหนึ่งและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นเคล็ดลับนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับแล้วก็เป็นมารยาทเล็กๆน้อยๆในการไปงานไวน์เทสติ้งนะครับที่จะทำให้อย่างที่บอกในตอนแรกก็คือทั้งสนุกนะครับแล้วก็ได้ความรู้นะครับและที่สำคัญก็คืออาจจะได้เพื่อนร่วมกวนไวน์ใหม่ๆแถมไปอีกด้วยแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ